สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะนำเสนอเหรียญกระสาบ5 บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับก็เป็นเหรียญด้านหลังเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับพศ2530และพศ2531นะครับเนี่ยครับเป็นชุดนี้นะครับชุด2530และ2531นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆทางนี้เลยนะครับก็ในปีพศ2530เนี่ยกรมธนารักษ์ได้ปรับปรุงลักษณะของเหรียญกระสาบที่ใช้หมุนเวียนเพิ่มเติมนะครับเหรียญ5 บาทเนี่ยล่าสุดคือปี2525นะครับก็5 ปีต่อมาก็ผลิตอีกแล้วนะครับก็เป็นเหรียญ5 บาทแบบใหม่นะครับคือเป็นเหรียญกระสาบทองขาวคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงขอบเนี่ยเป็นเฟืองนะครับไส้ทองแดงเนี่ยมีความบริสุทธิ์ 99.5% นะครับผลิตปี 2530 และปี 2531ก็โดยการนำภาพส่วนหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มาใช้เป็นตาด้านหลังของเหรียญนะครับเหรียญรุ่นเนี่ยมีลักษณะลวดลายคล้ายกับเหรียญกระสาบ1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปี 2520 นะคล้ายๆกันเลยนะครับถ้ามองเผินๆนี่เหมือนคล้ายกันนะครับแล้วก็เหรียญ 2520 เนี่ยยังมีใช้ปะปนนะปะปนในยุค 2530 เหรียญเรือเหรียญ1 บาท 2520 เป็นหลังเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เนี่ยมาใช้ปะปนกับในปี 30 ซึ่งเป็นเหรียญ5 บาทนะครับก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยสับสนแล้วก็เหรียญ5 บาทเนี่ยขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนนะครับเล็กลงมาเลยนะครับเป็นขนาด24 มิลลิเมตรนะครับขนาด24 มิลลิเมตรทำให้การใช้ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยใช้จ่ายเนี่ยต้องเอาสียุทธการสีเมจิกเขียนที่บิดเหรียญนะฮะเขียนเลข5นะครับถ้าใครยังจำได้นี่เริ่มจากเนี่ยนะครับเหรียญ5 บาทปี30และปี31นะครับแม่ค้าเอาสีเมจิกเขียนเลยนะครับใช้จ่ายในตลาดหยิบมาออกสีเมจิก5 บาทนะฮะเขียนเลข5ไว้นะครับเป็นรุ่นนี้นะฮะรุ่นเรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะครับก็เลยใช้ได้ประมาณ2 ปีรัฐบาลก็หยุดผลิตเลยนะครับหยุดผลิตรุ่นนี้นะครับและเดี๋ยวก็จะผลิตรุ่นต่อไปในบทหน้านะครับบทหน้าก็เป็นหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวดารามนะครับเป็นเหรียญ5 บาทในรุ่นต่อไปนะครับรัฐบาลมาผลิตใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้หงส์เนี่ยไปตรงกับหลังหงส์1 บาทปี20นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับเป็นชนิดคิวโปรนิกเกิลเป็นเหรียญกลมสอดไส้ทองแดงขอบเป็นเฟืองนะครับประกาศใช้ในปี30และ31นะครับจำนวนการผลิตปี 2530เนี่ยผลิต11,514,000 เหรียญปี2531เนี่ยผลิต2,400,000 เหรียญนะครับผมเนี่ยสะสมเหรียญกระสาบในสมัยรัชกาลที่9เนี่ยอะไรที่เป็นรุ่นแรกๆนะผมจะเก็บหมดเลยนะครับรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะจะอยู่ในมือผมและสภาพใหม่นะครับก็เก็บมาตั้งแต่ยุคนั้นฮะ30 ปีที่แล้วนะเนี่ยเก็บไว้นะครับปี30และ31นะครับทองคำในยุคนั้นปี2530 บาทละ 4,600 นะครับราคาข้าวแกงเนี่ย30 กว่าปีที่แล้วนี่ผมทำงานแล้วเป็นวัยรุ่นเลยนะครับยุคปี3031เนี่ยผมถือว่าผมนี่รู้หมดละนะครับมาอยู่ชลบุรีนี่ในเมืองชนนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองชนนะครับยุคนั้นก็มีลานสเก็ตนะครับมีลานสเก็ตมีโรงหนังประมาณ 4-5 โรงนะครับผมกล่าวไว้ในเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชนนะครับลองไปหาดูนะครับมีโอเชียนเวิร์นบางแสนนะครับปี3031นะครับไปดูในบทของตอนที่ผ่านๆมานะครับลองดูนะครับบทนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
โอกาสต่อไปก็จะเป็นเหรียญ5บาทหลังวัดเบญจมบพิตรนะครับเริ่มปี2531นะครับรุ่นนี้ก็หยุดผลิตนะครับเพราะไปคล้ายกับ25201 บาทนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเงินอดีตหายากนะครับเงินอดีตหายากเก็บสะสมลำบากนะครับแต่เงินปัจจุบันเนี่ยหายากกว่านะครับพยายามหมั่นลงทุนนะครับลงทุนอย่ามีอาชีพเดียวนะครับประกอบอาชีพให้มีอาชีพที่2ที่3ที่4นะครับพยายามนะครับยุคเศรษฐกิจยุคนี้เงินเก็บยากยากนะครับค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับในยุคปัจจุบันนะครับก็โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปก็เป็นเหรียญ5บาทหลังวัดเบญจมบพิตรนะครับโอเคครับสวัสดีครับhomelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพแห่งแรกของจังหวัดชลบุรีค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com